สวัสดีครับวิดีโอนี้จะมาพาทำเมนูตัวหมูกรอบนะครับหมูกรอบสูตรด่วนนะครับสำหรับการทำอาหาร Delivery ขายนะครับหรือว่าอาหารกล่องหรือว่าอาหารตามสั่งต่างๆนะครับสามารถทำได้รวดเร็วนะครับแล้วก็ประหยัดต้นทุนประหยัดแรงงานนะครับก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับโดยหลักการเนี่ยก็คือผมจะนำหมูเนี่ยไปต้มก่อนนะครับให้สุกเรียบร้อยแล้วเนี่ยสุกแล้วก็ได้ที่เรียบร้อยเนี่ยจะนำมาหั่นเสร็จแล้วก็จะมาปรุงรสชาติแล้วก็คลุกด้วยแป้งกรอบนะครับแล้วก็ทอดให้กรอบสวยงามนะครับหลังจากนั้นก็จะนำไปหั่นนะครับเพื่อจะมาทำหมูกรอบต่างๆต่อไปนะครับเริ่มต้นเราก็ทำการตั้งน้ำนะครับในหม้อหรือว่าในภาชนะที่เราต้องการก็ได้นะครับตัวนี้ผมทำการสาธิตก็เลยตั้งในกระทะนะครับเพราะว่าตัวปริมาณหมูผมใช้ไม่เยอะใช้แค่ประมาณ300 กรัมนะครับเพื่อจะทำให้เห็นภาพนะครับถ้าน้ำเดือดแล้วเนี่ยผมก็จะทำการใส่หมูนะครับเมื่อน้ำเดือดนะครับเราก็เบาไฟแล้วก็ใส่หมูนะครับแต่ถ้าทำหม้อใหญ่มีฝาปิดก็ใส่ลงไปได้นะครับใส่เกลือนะครับลงไปประมาณ1 ช้อนโต๊ะนะครับหลังจากนั้นก็ค่อยๆต้มต่อไปเรื่อยๆนะครับประมาณ 15-30 นาทีนะครับเพื่อให้หมูสุกแล้วก็ทั่วนะครับหลังจากนั้นเราก็จะมาทำการหั่นนะครับถ้าต้มในหม้อก็พยายามให้ตัวน้ำท่วมหมูนะครับขั้นตอนการทำหมูกรอบสูตรง่ายนะครับจะเป็นหมูกรอบแบบสูตรต้มแล้วทอดนะครับวิธีทำนะครับก็ใส่เครื่องปรุงนะครับผมใส่น้ำตาลทรายนะครับประมาณ1 ช้อนชานะครับใส่พริกไทยนะครับประมาณ1 ช้อนชานะครับใส่ซอสปรุงรสนะครับประมาณ1 ช้อนโต๊ะใส่ตัวซอสปรุงรสนะครับประมาณ1 ช้อนโต๊ะนะครับหลังจากนั้นก็เคล้าให้เข้ากันสักนิดนะครับดูให้ทั่วๆนิดนึงอันนี้ก็จะเป็นหมูที่ต้มหมู3 ชั้นต้มมาแล้วประมาณ30 นาทีนะครับหลังจากนั้นเราก็เติมแป้งกรอบนะครับค่อยๆเติมก็ได้ผมใส่ไปเลยทีเดียวนะครับ1 ถ้วยหลังจากนั้นก็ค่อยๆคนนะครับค่อยๆคลุกเคล้านะครับให้เข้ากันนะครับถ้ามันแห้งไปสามารถเติมน้ำนะครับเป็นน้ำเปล่าเพิ่มมาได้นะครับน้ำเปล่าสักปริมาณดูตามความเหมาะสมได้นะครับเราจะใส่ปริมาณสัก100-150 ml นะครับใส่ไปทีละนิดลองดูก่อนนะครับน้ำเปล่าเติมลงไปนะครับจะทำให้คลุกเคล้าส่วนผสมเข้ากันง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ตัวแป้งก็จะไปทั่วนะครับประมาณนี้ครับเราก็จะได้ตัวหมูที่จะสามารถนำไปทอดกรอบได้แล้วนะครับลักษณะเป็นประมาณนี้เป็นหมูต้ม30 นาทีแล้วก็นำมาปรุงรสชาติแล้วก็ชุบแป้งกรอบทอดนะครับเดี๋ยวต่อไปเรามาดูขั้นตอนในการทอดกันนะครับการต้มหมูก่อนทำให้หมูหนังไม่เหนียวติดฟันนะครับแล้วก็เวลาทำอาหารเนี่ยก็ไม่เหนียวด้วยทานได้สะดวกง่ายขึ้นนะครับเมื่อเราหมักหมูไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะครับประมาณไฟกลางนะครับพอร้อนเหมาะสมแล้วก็นำหมูลงไปทอดนะครับก็ทอดไปเรื่อยๆนะครับก็จะเริ่มได้ลักษณะหมูกรอบก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวหมูกรอบแบบสูตรต้มแล้วก็ทอดเลยนะครับค่อนข้างง่ายสะดวกนะครับแล้วก็ทอดง่ายทำง่ายแล้วก็ได้ปริมาณเยอะนะครับเพราะว่าไม่ได้ไปอบอีกแล้วก็ทอดก็ง่ายนะครับเพราะว่าตัวหมูกรอบเนี่ยมันไม่กระเด็นแตกเหมือนเวลาเรานำหมูสดไปทอดหรือว่าบางครั้งในการ
ทอดเนี่ยถ้าทอดไม่ดีก็จะทำให้ตัวหมูกรอบเนี่ยแตกกระเด็นใส่เราได้นะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีอีกข้อหนึ่งเหมือนกันนะครับก็จะได้หน้าตาหมูกรอบนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับทำหั่นใส่กับอาหารฟู้ดบล็อกนะครับหรือว่าทำขายอาหาร Delivery ต่างๆนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมมาหั่นให้ดูนะครับก็จะได้หมูกรอบนะครับหน้าตาประมาณนี้นะครับสวยงามน่าทานเลยครับแล้วก็ทำขายสะดวกนะครับรวดเร็วแล้วก็สามารถนำไปประยุกต์ทำอย่างอื่นได้นะครับเช่นข้าวหมูทอดหรือว่าบางร้านขายพวกส้มตำหมูกรอบอื่นๆก็ได้นะครับนำไปประยุกต์ได้เลยสูตรนี้ใช้ได้เลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ขอบคุณมากครับเราสามารถจะนำหมูกรอบที่ทำเรียบร้อยแล้วเนี่ยมาทำเมนูได้หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นขายอาหาร Delivery เช่นข้าวคะน้าหมูกรอบก็ได้นะครับก็ใช้หมูกรอบเนี่ยตัวเนี้ยเป็นส่วนผสมหลักทำง่ายแล้วก็ได้ปริมาณเนื้อเยอะนะครับดูตามในวิดีโอเนี่ยแล้วก็สีสันสวยงามน่าทานครับทำเก็บไว้ได้หรือว่าจะทำเป็นเมนูยอดฮิตอย่างกะเพราหมูกรอบก็ได้นะครับก็รวดเร็วน่าทานแล้วก็อร่อยดีด้วยนะครับอันนี้ผมให้ดูวิดีโอเป็นตัวอย่างนะครับที่ว่าจะทำเมนูอะไรบ้างจากหมูกรอบสูตรด่วนนี้นะครับซึ่งมีมากมายเลยนะครับก็ลองนำไปประยุกต์กันนะครับแล้วก็อย่าลืมดูการคิดต้นทุนท้ายวิดีโอนะครับเป็นการสอนคิดต้นทุนแบบละเอียดเลยมาดูวิธีการคำนวณต้นทุนหมูกรอบสูตรด่วนกันนะครับก็จะมี1นะครับหมู3ชั้นปริมาณซื้อ 1,000 กรัมนะครับ190 บาทนะครับต่อกิโลเราใช้300กรัมนะครับต้นทุนเท่ากับ57 บาทเกลือ60 สตังค์นะครับจุด06ซีอิ๊วขาวสูตร5นะครับเราใช้15 กรัมนะครับก็จุด54นะครับซอสปรุงรสนะครับเราใช้ปริมาณ15 กรัมนะครับราคาอยู่ที่จุด55นะครับพริกไทยขาวป่นนะครับเราใช้ปริมาณอยู่ที่5 กรัมนะครับก็เท่ากับ 5.16 นะครับแป้งกรอบนะครับเราใช้ปริมาณ1ถ้วยนะครับ240 กรัมก็อยู่ที่ 8.64 นะครับน้ำมันปาล์มนะครับผมใช้คำนวณประมาณสักครึ่งขวดนะครับ500 กรัมก็เราใช้อยู่ที่ประมาณ 79.50 บาทนะครับน้ำเปล่านะครับ150 ml นะครับน้ำเปล่าไม่มีต้นทุนนะครับก็จะได้สูตรหมูกรอบเนี้ยอยู่ที่ 99.99 บาทนะครับต้นทุนต่อการทำหมูกรอบเซตนี้นะครับซึ่งก็ได้ปริมาณที่ค่อนข้างมากนะครับทำได้หลายจานแล้วก็สะดวกรวดเร็วนะครับก็เป็นวิธีการคิดต้นทุนนะครับแบบละเอียดเพื่อที่จะได้มองภาพรวมออกว่าเราทำจำนวนเท่าไหร่แล้วก็นำไปปรับใช้ได้นะครับส่วนใครต้องการตัวตารางคิดต้นทุนนะครับเดี๋ยวผมใส่ให้ไว้ที่ท้ายวิดีโอนะครับจะมีวิดีโอสอนคิดต้นทุนก็เข้าไปดูการสอนแล้วก็กดดาวน์โหลดแบบฟอร์มในนั้นไปใช้ได้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ